โดยข้อมูลจากทางธนาคารกรุงไทยหรือ KTB นะครับก็บอกว่าตอนนี้ภาคธุรกิจ SME แล้วก็ธุรกิจรายใหญ่เริ่มเข้ามาขอสินเชื่อเพื่อนำไปใช้หมุนเวียนเพิ่มสภาพคล่องในระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางมากขึ้นนะครับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาก็ถือว่าสอดรับกับนโยบายการขยับขยายตัวของธุรกิจนะครับเพื่อรับกับการค้าที่ปรับตัวดีขึ้น โดยประเภทสินเชื่อนะครับที่ธุรกิจเข้ามายื่นขอใช้นะครับมีทั้งสินเชื่อ Factoring หรือว่าสินเชื่อจากการรับซื้อหนี้ลูกค้านะครับลูกหนี้การค้าการขอวงเงินกู้เบิกเกินบัญชีหรือว่า OD นะครับซึ่งเป็นสินเชื่อระยะสั้นแล้วก็เริ่มเห็นการขอสินเชื่อเพื่อการค้าระหว่างประเทศเพิ่มขึ้นด้วยนะครับในปีนี้ครับธนาคารกรุงไทยนะครับตั้งเป้าปล่อยสินเชื่อ Factoring ราว 10,000 ล้านบาทจากปีที่ผ่านมามียอดการปล่อยกู้ที่ 8,000 ล้านบาทครับไปดูที่ทางธนาคารกสิกรไทยกันบ้างนะครับก็บอกว่าปีนี้เริ่มเห็นการขอสินเชื่อระยะสั้นของลูกค้าเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับปีก่อนโดยมีการเบิกใช้วงเงิน OD การขอวงเงินสินเชื่อ Trade Finance สินเชื่อ Factoring เพิ่มขึ้นหลังจากปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการขอสินเชื่ออยู่ที่ระดับ 54 46 แล้วก็ 13% ตามลำดับนะครับโดยรองกรรมการผู้จัดการสายงานธุรกิจลูกค้าบรรษัทธนาคารกสิกรไทยนะครับบอกว่าจากแนวโน้มเศรษฐกิจที่ดีขึ้นทำให้เริ่มเห็นธุรกิจรายใหญ่หันมาใช้เงินหมุนเวียนมากขึ้นแต่โดยปกติแล้วเนี่ยครับลูกค้าธนาคารจะมีการใช้วงเงินควบคู่กันทั้งวงเงินระยะสั้นและก็ระยะยาวซึ่งแนวโน้มการขอสินเชื่อในช่วงต้นปีที่ผ่านมายังเป็นการขอกู้ OD เป็นส่วนใหญ่ที่มีวงเงินการใช้ต่อธุรกิจนะครับไม่เกิน30 ล้านบาทส่วนสินเชื่อประเภทอื่นนะครับคาดว่าปีนี้น่าจะดีขึ้นอย่างเช่นสินเชื่อ Trade Finance นะครับ